สวัสดีครับสวัสดีวันที่2ธันวาคม2560วันนี้จะมาคุยเรื่องตะเกียงที่จุดติดแล้วเนี่ยแสงมันไม่นิ่งนะครับมันกระพริบแป๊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 บพอจุดแล้วไม่สบายตาคือเหตุผลเพราะว่าตะเกียงเจ้าพายุเนี่ยมันทำงานด้วยระบบลมเนี่ยมันมีชุดแป้นวาล์วบิดน้ำมันชุดนี้ครับที่ติดกับหลักล่างเนี่ยพอเราถอดชุดนี้ออกมาเนี่ยมันก็จะเป็นแบบนี้ตัวนี้คือตัวที่ติดกับหลักล่างถอดออกมาตัวนี้เป็นลูกเบี้ยวที่ไปติดกับบ่าวาล์วเพื่อจะส่งแท่งส่งเข็มน้ำมันน็อตตัวนี้ครับน็อตตัวนี้เนี่ยมันรั่วคือถ้าเอาแป้นบิดออกถอดน็อตตัวนี้ออกมาเนี่ยครับมันจะมีซีนอยู่ข้างในเนี่ยไอซีนข้างในเนี่ยครับมันรั่วทำให้ลมเข้าหรือลมออกเนี่ยเวลาเราปรับที่แป้นบิดน้ำมันแล้วมันทำให้ไฟตะเกียงกระพริบจากแรงอัดในถังแล้วมันรั่วออกที่น็อตตัวเมียตัวนี้ครับตัวนี้เป็นตัวตั้งน้ำมันตั้งลมที่จะอัดขึ้นไปตามท่อส่งนะครับของหลักวนเพื่อจ่ายหัวฝักบัวไส้ตะเกียงก็คือเปลี่ยนซีนตัวนี้แล้วก็ใส่กลับเข้าไปเสร็จแล้วก็ทำการประกอบกลับเข้าไปเหมือนเดิมขันให้พอตึงมือครับแล้วทำการจุดไฟแล้วก็ตั้งลมแสงที่จะกระพริบนั้นก็หายไปอาการกระพริบที่เป็นอยู่จะไม่มีอีกเลยครับแต่ถ้ายังไม่จบแก้ไขด้วยการเปลี่ยนซีนแล้วตั้งแล้วก็ยังกระพริบอยู่ต้องทำการถอดกระบอกสูบนะครับถอดกระบอกสูบของตัวตะเกียงออกกระบอกสูบเนี่ยครับภายในตัวตะเกียงเนี่ยมันจะมีกระบอกสูบเห็นไหมเนาะมันจะมีลิ้นลมอยู่ข้างในเนี่ยครับอยู่ข้างในตัวเนี้ยใช้ไขควงแบนตัวใหญ่ขันออกมาก็จะได้เป็นเช็ควาล์วเนี่ยครับเช็ควาล์วตัวนี้เรียกเช็ควาล์วหรือลิ้นลมตัวนี้ถ้าเราถอดออกดูนะครับถ้าเราคีบเนี่ยคีบกระบอกอย่าคีบแรงนะครับเดี๋ยวกระบอกมันแตกแล้วก็ใช้ไขควงไขออกมาเนี่ยไขออกเนี่ยภายในลิ้นลมเนี่ยจะมีสปริงครับเนี่ยสปริงแบบนี้เหตุผลก็คือไอ้สปริงตัวนี้เนี่ยมันหมดสภาพครับต้องเปลี่ยนใหม่ก๊อกตัวนี้มันก็หลายปีแล้วก็ต้องเปลี่ยนใหม่จริงๆอะเปลี่ยนลิ้นลมใหม่เลยครับไม่กี่ตังค์พอเปลี่ยนลิ้นลมใหม่เสร็จปุ๊บก็ใส่กลับเข้าไปในตัวกระบอกเนี่ยแล้วก็ขันให้แน่นแล้วก็ประกอบเข้าไปเหมือนเดิมแล้วก็เช็คสูบด้วยว่ามันยังใช้งานได้สมบูรณ์ไหมถ้ามันใช้งานได้สมบูรณ์ก็จบแล้วครับอาการกระพริบเนี่ยจบแน่นอนเพราะว่าตะเกียงเจ้าพายุทำงานด้วยระบบลมถ้าแก้ไขเรื่องลมในตัวตะเกียงจบเนี่ยสิ้นสุดแล้วครับไม่มีอะไรการเช็คลมรั่วก็คือเติมน้ำลงในถังแล้วก็เอาตะเกียงเนี่ยจุ่มลงไปมีกลับไปย้อนไปดูในคลิปที่ทำให้ดูก่อนหน้านี้ถ้าแก้ไขเรื่องระบบลมแล้วเนี่ยอาการกระพริบของตะเกียงเนี่ยจะหายไปอย่างแน่นอน
แบ่งปันสิ่งที่รู้ครับกับพี่ๆเพื่อนๆผู้เริ่มใช้ตะเกียงเจ้าพายุจะได้แก้ไขอาการต่างๆในเบื้องต้นได้ขอบคุณครับที่ติดตามคลิปจนจบ